ถ้าแมวคุณทำแบบนี้รีบเช็คสัญญาณนี้อาจอันตรายกว่าที่คิดอย่ารอให้สายเกินไปสวัสดีค่ะทุกคนมีเรื่องหนึ่งที่คนเลี้ยงแมวมักเข้าใจผิดและเป็นเรื่องที่อันตรายมากคือเรามักจะคิดว่าถ้าแมวป่วยพวกเขาจะร้องบอกหรือแสดงอาการชัดเจนเหมือนคนแต่ความจริงเรื่องนี้อาจไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเพราะแมวคือสุดยอดนักเก็บอาการค่ะกว่าเราจะรู้ว่าพวกเขาป่วยหนักบางครั้งก็สายเกินไปแล้ววันนี้ช่อง Waffle The British ในฐานะช่องที่ช่วยแปลความรู้สึกของแมวให้เจ้าของเข้าใจสิ่งที่แมวพูดไม่ได้จะมาถอดรหัส7สัญญาณสุขภาพที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาดมีอะไรบ้างมาเช็คไปพร้อมๆกันค่ะสัญญาณอันตรายอย่างแรกคือการที่แมวไม่กินอาหารเกิน24ชั่วโมงหลายคนพลาดคิดว่าแมวแค่งอนประท้วงอยากกินขนมหรือแค่เบื่ออาหารแต่นี่คือความจริงที่หลายคนเพิ่งรู้ร่างกายแมวไม่เหมือนหมาหรือคนค่ะหากแมวอดอาหารเกิน 24-48 ชั่วโมงร่างกายจะดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานอย่างรวดเร็วจนเกิดภาวะไขมันพอกตับ Hepatic Lipidosis ซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้ดังนั้นถ้าเทข้าวไว้และพรุ่งนี้เช้ายังอยู่เท่าเดิมหรือวัฟเฟิลเมินแม้กระทั่งขนมแมวเลียของโปรดอย่ารอช้าค่ะต้องพาไปหาหมอทันทีสัญญาณที่ 2 การซ่อนตัวตลอดเวลาธรรมชาติของแมวบางตัวอาจจะชอบแอบหลับมุมเงียบๆเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าจู่ๆแมวของคุณมุดเข้าใต้เตียงตลอดเวลาเรียกก็ไม่ออกมาหรือแม้แต่ตอนเวลาอาหารก็ไม่โผล่มาสัญญาณเงียบนี้อาจหมายถึงเขากำลังมีปัญหาในทางวิทยาศาสตร์นี่คือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของสัตว์นักล่าค่ะเมื่อแมวรู้สึกอ่อนแอหรือเจ็บปวดพวกเขาจะซ่อนตัวเพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้าของศัตรูมีอยู่วันหนึ่งวัฟเฟิลเปลี่ยนไปจากที่ชอบมานอนบนโซฟาด้วยกันกลับไปขดตัวอยู่มุมห้องมืดๆทั้งวันพอพาไปตรวจถึงรู้ว่าเขามีไข้สูงค่ะสัญญาณที่ 3 คือการใช้กระบะทรายผิดปกติเรื่องนี้ฟังดูเล็กแต่สำคัญมากถ้าคุณเห็นแมวเดินเข้าออกกระบะทรายบ่อยๆนั่งเบ่งนานแต่ไม่มีอะไรออกมาร้องเสียงหลงตอนขับถ่ายหรือเริ่มขับถ่ายผิดที่นี่คือ Red Flag ระดับสูงสุดเลยค่ะโดยเฉพาะในแมวตัวผู้อาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของโรคทางเดินปัสสาวะอุดตัน FLUTD ซึ่งถ้าปล่อยไว้เกิน24ชั่วโมงของเสียจะย้อนกลับเข้าเส้นเลือดและเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ทันทีสัญญาณที่ 4 และ 5 มักจะมาคู่กันแบบเงียบๆคือน้ำหนักลดและอาเจียนบ่อยแมวอาเจียนเอาขนออกมาเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะใช่ค่ะแต่อาการเล็กๆแบบนี้อาจไม่เล็กถ้าแมวอาเจียนบ่อยกว่าสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งหรืออาเจียนเป็นน้ำย่อยอาหารที่ยังไม่ย่อยนี่ไม่ปกติแล้วประกอบกับถ้าน้ำหนักเขาลดลงเรื่อยๆซึ่งเจ้าของมักมองข้ามเพราะความฟูของขนบังเอาไว้อาการเหล่านี้อาจเชื่อมโยงกับโรคไตโรคเบาหวานหรือไทรอยด์เป็นพิษวิธีแก้ง่ายๆคือลองอุ้มเขาชั่งน้ำหนักเดือนละครั้งหรือแค่ตอนอุ้มแล้วรู้สึกว่ากระดูกสันหลังชัดขึ้นก็ต้องเริ่มสังเกตแล้วค่ะและสัญญาณเตือน2ข้อสุดท้ายคือการหายใจผิดปกติและซึมผิดปกติแมวไม่เหมือนหมานะคะพวกเขาจะไม่หอบแฮกอ้าปากหายใจยกเว้นว่าเหนื่อยจัดจริงๆจากการเล่นหรือร้อนจัดแต่ถ้าเขานอนเฉยๆแล้วหายใจเร็วหายใจกระเพื่อมแรงถึงท้องหรืออ้าปากหายใจนี่คือภาวะฉุกเฉินทางเดินหายใจหรือโรคหัวใจค่ะบวกกับการซึมผิดปกติไม่สนใจสิ่งแวดล้อมก้าวร้าวมากขึ้นเวลาเราไปแตะโดนตัวสิ่งนี้อาจทำร้ายแมวโดยไม่รู้ตัวเพราะเขากำลังเจ็บปวดอยู่ข้างในบางครั้งความเงียบของแมวมีความหมายพวกเขาไม่มีเสียงที่จะร้องบอกเราว่าแม่หนูเจ็บตรงนี้ในฐานะเจ้าของเราคือโลกทั้งใบและเป็นเสียงเดียวของพวกเขาการสังเกตสัญญาณเล็กๆน้อยๆเหล่านี้คือการแสดงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจะให้เขาได้แล้วแมวบ้านคุณล่ะคะเคยมีอาการแปลกๆแบบนี้ไหมหรือใครเคยมีประสบการณ์พาน้องไปหาหมอทันเวลาเพราะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างลองสังเกตดูแล้วมาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์หน่อยนะคะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆทาสแมวเพื่อช่วยกันเซฟชีวิตเด็กๆกันนะคะแล้วเจอกันใหม่กับวอฟเฟิลค่ะบ๊ายบาย